นี่ลูกก็ได้ต้มหน่อไม้ไม่อยากไปทาแล้วต้มไว้หายยิงตัวละเซลไปรู้ไว้แกงปลาซีมึงด้วยกันปิ้งเอาผาดมันแห้งเนาะแกงยังว่าได้สดน้ำอันนี้ของน้องไทก้าทุกคนมากินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำกันทุกคนบรรยากาศฝนตกลิ้นปล่อยขากมันนี่ปะขากอะไรทุกคนกลับสบายดีแล้วกับพี่น้องเนาะมาพอๆนี่แหละทุกคนย่างคำมืดตื่นตาแบบนี้ฮะมากินข้าวแรงนำกันทุกคนเนาะแกงปลานิ่นพอมาซื้อปลานิ่นมาจะซื้อในบ้านนะซื้อในบ้านนะคำนะเราจะไปตลาดนอนใหม่คลองถาไปตลาดแล้วพอดีพรใหม่เราได้ซื้อปลานิ่นมาแบบนี้เดี๋ยวก็พ้นตกเนาะจะมาหอดบ่มาหึงเนาะพรใหม่มาหอดบ่ได้หึงพ้นก็ลงมาเพื่อนโอ้ยแห้งเลยเมื่อไหร่ถือว่าแห้งสุดคักอะไรจังวะซ้ำเข่าจะดีใจทางนั้นทางบ้านมึงบอยสิบตกบ่แล้ววันนี้จะเอาต้นไปดำน้ำเลยบอยหน่อยนึงทางเข่าเดี๋ยวไปสอนล่ามือนึงนี่เราก็สวยนะเลยเขาเป็นยังไงวิ่งกับไปเอาไปมือเลี้ยงวันเขามันจะสวยนี้จะก็ลงวันไปซักจะต้นเขาต้นหน้ามันจะซักมันจะบอยเราสีดำหน้าแล้วเลยแหละวันนี้พ้นตกคนหนึ่งก็ผักแล้วมีน้ำดำนามึงไม่แน่เหรอเล่นอร่อยไฟเหรอเล่นแล้วใจไพ่เลยก่อนนอนใหม่เมื่อนำนองหน้าเบียร์ลุงเมื่อส่งเมื่อบ่ได้ลงหน้าเบียร์ก็ได้เมื่อพาเมื่อพ้นมาพักกันมานาเหลือบตาฮันเหลือบตาเด้บ้านนี้ไข่แสงสีต้มทำไมบริเฮเจ้ากับพี่เฮเจ้าส่งให้เราเป็นน้องมอยอยู่เลยมาแล้วเราคือตัวเราไปทำมอสวรรค์กวาดระเบิดมอสวรรค์กวาดระเบิดแล้วครับน่าเป็นมาเล่นกวาดเลยไม่เล่นไพ่เหรอไปคลินิกเก่ามาแล้วเคยเออไปเราซักยาให้ม
นั่งไว้ในโป๊ะเลย เกียเกียกีกีเกียเกียกีเกียกีเกีย คนลิ้นตัวบางไงตัวโป๊ะตัวบางไงแค่นี้ได้โป๊ะไปเอาใหม่เนี่ย เรามีนะบ้านเราบ้านหน้าไว้ตั้งเนาะเรื่องเราเป็นข้าง บางมีกระเบาคนละบาทนะ พวกเรื่องกระเทยกับเลี่ยนกัน บะ อันนี้เห็นเลยใกล้เรื่องกำจันทร์ แต่คือเราอยู่ที่บะหมี่แต่ว่าอะไรบ่อยในอยู่บ้านน้ำมงเนาะเนี่ยนะกระโปรงเนี่ยไปเบิ่งดูเนี่ยไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูลูกเว้ยเห็นไหมโอ้บ่อยเราก็บ่ได้อันนั้นบ่ได้ถูกน้ำแล้วคนตรงไงนี่คือบ่ตกบ่หอดบ้านแล้วบ่หอดบ้านแล้วบ่หวาแห้งกระดอกเอาน้ำไปเลยปะเอาน้ำในไม้คิดปะเอาน้ำปะเจ้าปะเจ้ามาน้ำเด้อดื้อก็ดื้อเลยเลยมึงเท่ากันสิบุแล้วเอามา thank you ขอบใจใจเด้อว้ายมันจะตกจะตีนเจ้าของเอาน้ำลงมาดิกินปะมีน้ำนี่นะน้ำอะไร ทำกล้ากินนะ กลัวดื้อนอกกองไฟนี่พอเราขี่รถเนี่ยลงไปหน้านี่ก็กันยังไม่กลัว น้ำมันเยอะสิ นั่งพ่อกัน ยิงลายอ๋อพูดน้อยเปลือกก็เหมือนนี้นะพี่จ๊ะมันหนักก็คงกินเป็นตัวจะ ไม่ พ พ่ อ อมาลูกมาอันได้ เหนื่อยมากมันเหนื่อยเดี๋ยวเลิกจะมองน่ะ นั่งอีกอัน เหนื่อยแล้วมันเป็นเหนื่อยเหนื่อยทำอันนี้ใจละมุกจะอยู่คนเดียวละแค่ไหนถ้าอยู่ก็เอื่อยก็เป็นหน้าเบี้ยไหนบดมือใบเบอร์อุ้งนี่นะนี่นะโอเคพี่น้องจ้าเนาะมาเห็นเยอะก็ถือพร้อมก็กินไปถึงสักกระดังโก้น้ำมันอีกอาหารแรกอะแกงปลาเน้นแต่เราไม่สมทุกคนจ้าเนาะก็แจกกันน้อยอยู่แล้วก็แกสมก็ต้มหน่อไม้ทุกคนเนาะคนตกลิ้นตอนนี้จากที่ตกแห้งแล้วก็มาลิ้นมาเนี่ยจะได้ก็ฝากพวกเราก็แชร์เป็นกำลังใจให้ดีด้วยพี่น้องขอบคุณนะสบายดีสบายดีไม่เป็นยุคโคฮะ